เด็กคนนี้ยากจนมากจนไม่มีเงินซื้อเรือจริงเพื่อไปโรงเรียนได้เขาต้องข้ามแม่น้ำสายนี้ทุกวันเพราะอย่างนั้นเขาจึงตัดสินใจสร้างเรือยนต์ที่ถูกที่สุดในโลกขึ้นมาเองเขาเจอโครงไม้ที่ถูกทิ้งไว้แล้วนำแกลลอนน้ำมาผูกติดกันจนกลายเป็นเรือของตัวเองแทนมอเตอร์เขาใช้สเก็ตบอร์ดมัดด้วยเชือกเพื่อนของเขาหมุนสเก็ตบอร์ดต่อไปและทันทีที่ปล่อยก็เกิดสิ่งที่ทำให้คุณต้องประหลาดใจเดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ก่อนอื่นถ้าลูกสุนัขของผมน่ารักสำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องลองดูเจ้าลูกสุนัขน่าสงสารตัวนี้สิมันทั้งหนาวและหิวและไม่มีใครช่วยเพราะทุกคนเมินมันถ้าคุณเป็นคนใจดีอย่าลืมทิ้งรูปหัวใจไว้ในคอมเมนต์สุดท้ายเรือก็เริ่มเคลื่อนที่และเขาก็ไปถึงโรงเรียนได้ทันเวลาจริงๆ